ของใครบ้างเนี่ย เปลี่ยนไปในข้าวโพด1 แก้วเหรอสตรอเบอรี่ครีมเค้ก4ปูก็เลยเราใส่ถุงพอดีปั๊บของน้ำอะไรดูก่อนได้เลยนะคะใส่ลงกันเลยไหมคะ กินชีสหมดแล้วค่อยดึงถุงขึ้นนะคะเราใส่ตอนนี้ไปหรือยังเราลืม เสร็จแล้วใบเดียวพอแล้ว ใช่ค่ะน้ำอะไรดีจ๊ะ